งานนี้ต้องเรียกว่ามาตามนัดครับไปที่บึงหนองหารจังหวัดสกลนครนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะนั่งเรือไปไหว้พระสงกรานต์ที่เกาะดอนซึ่งอยู่กลางบึงหนองหารและก่อนไปอธิษฐานขอให้พญานาคโผล่ออกมาให้ยนต์โฉมสักครั้งเท่านั้นแหละได้เรื่องมาตามนัดครับดูกันให้จะใช่ไม่ใช่ว่ากันไปเห็นเป็นระลอกห่างไปแค่200 เมตรนี่เองสีเงินสีทองไรยิบระยับเป็นทางยาวสัก100 เมตรเห็นจะได้ทั้งที่ขึ้นลมสงบสยบความเคลื่อนไหวว่างั้นเถอะไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ยกมือไหว้ทุ่มหัวไว้ก่อนทั้งไหว้ทั้งขอโชคขอลาภว่ากันไปอธิษฐานเอานะครับอธิษฐานเอาเว้ยครับปู่ขอให้ชมนานๆนะปู่ขอให้ชมเยอะๆนานๆไหมล่ะว่าแล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้มีแม่ชีนิรนามาบอกกล่าวท่านพญานาคจะมาปรากฏกายให้เห็นในบึงหนองหารนี่แหละจะใช่หรือไม่ใช่แต่ถือว่าโชคดีแล้วทั้งได้มาไหว้พระและได้ไหว้พญานาคสงกรานต์ปีนี้คุ้มจริงๆ